นี่คือเป็นรูปปั้นของอะไรนะ12 นักสัตว์นะตอนนี้ก็อยู่ริมโขงครับวันนี้น้ำเยอะมากอะตอนช่วงน้ำไม่มีมันจะมีเป็นแก่งหินให้เล่นอยู่ข้างล่างนะตอนนี้น้ำมากก็เลยลงไปไม่ได้ขอบคุณนะผมก็เคยมาที่นี่ตั้งแต่สมัยยังเด็กๆครับตั้งแต่ป .4 นะตอนนี้ก็อายุ25แล้วมาครั้งล่าสุดตอนป .4